ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดรถที่จะนำมาเสนอให้ชมกันทุกวันนะครับสวัสดีครับช่องรถมือสองราคาถูกขอนำเสนอรถตู้ Toyota Hilux คันนี้เป็นปี 1990 ครับหัวจรวดหลังคาเตี้ยเครื่อง 3Y เบนซินเกียร์คอคลาสสิกภาษีขาดไม่เกินชุดคาบูปั๊มติ๊กเปลี่ยนใหม่ความร้อนปกติน้ำไม่ดันไม่ไอช่วงล่างดีเอกสารครบเล่มพร้อมโอนสภาพเบาะหน้านี่คงต้องทำใหม่เลยนะครับเบาะหลังเองนี่ก็ประมาณหนึ่งครับก็ลองดูนะครับรถอยู่กรุงเทพมหานครครับสนใจก็ลองติดต่อสอบถามขอข้อมูลเพิ่มเติมจากเจ้าของโดยตรงเลยครับเบอร์โทรให้ไว้ที่ท้ายคลิปแล้ว